กราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนปรับแก้มกันนะครับอันแรกนะครับให้กดจุดออกมาแต่ต้องไม่ต้องนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลือกสีขาวนี่ครับแล้วก็กดจุดสีแดงเลือกสีนี้ปรับให้มันเล็กๆโอ้ยปรับให้มันเล็กๆพอเรื่องมานี่ครับก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นนี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยครับเทคนิคง่ายๆครับเนี่ยยิ้มก็อย่างนี้ครับอย่างเงี้ยครับแค่นี้นะครับไปแล้วนะครับบายบาย